ตอนนี้กวนอูก็พูดอย่างเนี้ยเล่าปีก็จริงว่าถึงผู้อื่นนอกเนื้อก็จริงแต่เรารักใคร่เสมอบุตรได้เอามาเลี้ยงไว้ก็จะมีกตัญญูรักใคร่เห็นจะไม่คิดร้ายต่อเรากวนอูได้ฟังเล่าปีว่าดังนั้นก็ขัดใจอยู่คือกวนอูไม่พอใจละแต่ก็มิได้โต้ตอบประการใดเล่าปีได้เล่าฮองมาเป็นบุตรเลี้ยงโดยที่กวนอูจะว่าประการใดอย่างไรก็ตามเถอะกวนอูไม่พอใจซึ่งความจริงเหล่าฮองก็ยังไม่ได้กระทำอะไรที่เป็นผิดเป็นชั่วแต่อย่างใดเลยล่ะเป็นว่ากวนอูก็ไม่โตไม่เถียงเล่าปีกับตันฮกนั่นก็ปรึกษาราชการกันต่อไปให้จูล่งคุมฐาน1,000อยู่รักษาเมืองห้วนเสียเนี่ยแล้วเล่าปีกับตันฮกก็พากวนอูเตียวหุยกลับเมืองซินเอียระทีนี้ฝ่ายผู้แพ้ทั้งสองสิคือโจหยินกับลิเตียนเนี่ยตะเลิดกลับไปเมืองฮูโตก็เข้าไปหาโจโฉแจ้งเนื้อความทั้งปวงให้ฟังแล้วก็ร้องไห้วิงวอนขอโทษท่านขุนพลร่วมแสกคือโจหยินร้องไห้วิงวอนขอโทษโจโฉก็จึงว่าท่านอย่าวิตกเลยอันธรรมดาว่าสงครามนั้นเนี่ยจะหมายชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้สงครามน่ะก็มีแพ้และชนะอยู่ด้วยกันแหละก็ย่อมแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าเรานี่คิดสงสัยว่าเล่าปีทำการได้ถึงเพียงนี้เนี่ยเห็นเกินนักถ้ารอยจะต้องมีผู้ใดคิดอ่านให้โจหยินก็จริงว่าข้าพเจ้าได้แจ้งเนื้อความว่าที่ปรึกษาที่คิดการทั้งปวงให้กับเล่าปีในครั้งนี้ชื่อว่าตันฮกนี่โจหยินแจ้งนามนี้ออกไปเลยโจโฉก็ถามทีเดียวว่าตันฮกนะตันฮกคนนี้นี่จะเป็นผู้ใดเหตุไฉนแต่ก่อนชื่อเสียงยังไม่ปรากฏในบรรดาผู้มีสติปัญญาทั้งปวงนี่ไม่ปรากฏชื่อตันฮกนี้เลยเที่ยหยกได้ยินนั้นก็หัวเราะแล้วก็จริงว่าตันฮกคนนี้แต่เดิมชื่อว่าชีซีอยู่ยังเมืองเองจิ๋วแต่เมื่อหนุ่มนั้นเป็นคนมีเพื่อนมากก็เที่ยวเรียนวิชาอยู่ครั้นอยู่มาเกิดเหตุไปฆ่าเขาตายแล้วก็เลยแกล้งทำเป็นบ้าครั้นเขาจับได้เอาตัวไปโบยตีไต่ถามก็ไม่ได้บอกชื่อเสียงและเหตุผลทั้งปวงโดยจริงแกล้งนิ่งเสียผู้พิจารณาจึงเอาตัวมัดใส่เกวียนไปเที่ยวตระเวนตีคล้องร้องเป่าว่าผู้ใดรู้จักชื่อคนผู้นี้บ้างบรรดาชาวบ้านร้านตลาดทั้งปวงซึ่งรู้จักกันนั้นก็รู้แต่กลัวชีซีจะซัดทอดเอาก็จึงมิกล้าที่จะบอกได้คือถ้าไปบอกว่ารู้จักมักจีเข้าก็กลัวชีซีจะซัดทอดเอาเป็นสมัครพรรคพวกกันขึ้นอะไรขึ้นนี่มันจะพลอยผิดไปด้วยก็จึงไม่มีใครกล้าบอกครั้นพวกตระเวนไปปกปะพวกเพื่อนของชีซีเข้าเพื่อนของชีซีก็จึงชิงตัวไปได้ชีซีจึงหนีไปเรียนวิชาอยู่กับสุมาเต็กโชแล้วเปลี่ยนชื่อเสียว่าตันฮกมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ตันฮกคนนี้ก็คือชีซีข้าพเจ้ารู้จักอยู่เทียหยกชี้แจงเล่าประวัติชีซีเหตุที่ต้องมาใช้ชื่อตันฮกให้กับโจโฉฟังจบลงโจโฉก็จึงถามว่าชีซีคนนี้ปัญญาความคิดเสมอกับท่านหรือ
เทียหยกก็ตอบว่าอันปัญญาความคิดของชีซีนี้ดีกว่าข้าพเจ้ามากนักนี่เทียหยกนี่โจโฉนับถือมีสติปัญญาอยู่แล้วแต่เมื่อโจโฉถามเทียหยกถึงชีซีเนี่ยเปรียบเทียบกันเป็นอย่างไรเนี่ยเทียหยกนี่ก็บอกว่าปัญญามากกว่าข้าพเจ้านักโจโฉก็จึงพูดออกมาด้วยความหนักใจทีเดียวว่าเล่าปีได้ผู้มีปัญญาความคิดไปไว้ด้วยเห็นจะมีใจกำเริบใหญ่หลวงทำชันไหนเราจึงจะได้ตัวชีซีมาไว้อย่าให้เล่าปีกำเริบต่อไปได้นี่โจโฉจะตัดเล่าปีก็โดยการจะเอาตัวชีซีนี่มาเก็บไว้เป็นการตัดกำลังเล่าปีโดยแท้ทีเดียวทำอย่างไรจะได้ตัวชีซีเทียหยกก็จึงว่าถ้าท่านมีความปรารถนาจะใคร่ได้ชีซีมาไว้นะก็จะยากเย็นอะไรมีถึงมาถ้าว่าชีซีไปอยู่ด้วยเล่าปีก็ดีข้าพเจ้าจะคิดอ่านแก้ไขเอาตัวมาให้ท่านให้จงได้โจโฉก็ถามเทียหยกว่าท่านจะคิดอ่านประการใดถึงจะได้ตัวชีซีมาเทียหยกก็ตอบว่าซึ่งข้าพเจ้าจะเอาตัวชีซีมานั้นเพราะข้าพเจ้าแจ้งข้อมูลอยู่ว่าชีซีผู้นี้เป็นคนกตัญญูและบิดาก็ตายแล้วยังเหลือแต่มารดาซึ่งเป็นคนชราขณะเมื่อชีซีจะจากมานั้นก็มีชีของผู้น้องอยู่ปฏิบัติมารดาอยู่แต่มาบัดนี้ชีของซึ่งเป็นน้องของชีซีก็ถึงแก่ความตายเสียอีกมารดาชีซีก็เป็นคนอนาถาหาผู้ปฏิบัติมิได้ด้วยชีซีลูกชายคนเดียวที่เหลืออยู่นี้ก็ไปอยู่กับเล่าปีนู่นนางผู้เป็นมารดานั้นปราศจากผู้ปรนนิบัติรักษาก็ขอให้ท่านไปรับเอาตัวมารดาของชีซีมาเลี้ยงไว้แล้วให้ว่ากล่าวเอาเนื้อเอาใจให้มีหนังสือไปถึงชีซีผู้เป็นบุตรข้าพเจ้าเห็นว่าชีซีมีกตัญญูต่อมารดาอยู่ก็มิอาจจะทิ้งมารดาได้ในที่สุดก็คงจำเป็นจะต้องมาอยู่ด้วยท่านเทียหยกวางแผนให้อย่างนี้โจโฉได้ฟังนั้นก็เห็นด้วยก็แต่งคนให้ไปรับมารดาของชีซีมาเลี้ยงดูไว้เป็นปกติสามก๊กในตอนนี้ได้มากล่าวถึงชีซีผู้พังงาดเหนือเมฆแต่เราพูดกันหรือเข้าใจกันในฐานะผู้ติดตามฟังสามก๊กฟังกันโดยแจ้งว่างั้นเถอะน่าเสียดายชีซีที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้วิชาความรู้ความสามารถของตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนและต่อแผ่นดินได้เลยชีซีต้องปลอมชื่อมาเป็นตันฮกไปอยู่กับเล่าปีได้พักหนึ่งจีตีทับโจหยินแตกตะเริดจนกระทั่งเป็นที่อัศจรรย์ว่าเล่าปีจะเก่งได้อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีใครสักคนหนึ่งในสุดก็รู้ว่าคนคนนั้นที่เป็นมันสมองอันสำคัญในแก่เล่าปีชื่อตันฮกโจโฉก็ถามทีเดียวว่าใครรู้จักมันผู้นี้บ้างชื่อเสียงเรียงนามอันนี้ตันฮกนี่ไม่เคยปรากฏคือในบรรดาผู้รู้กันแล้วเนี่ยชื่อเสียงจะต้องปรากฏเป็นที่รู้จักกันดีแต่นี่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เทียหยกก็อธิบายประวัติของชีซีให้ฟังจนในที่สุดโจโฉบอกว่าทำอย่างไรจะได้ตัวคนผู้นี้มาอยู่ด้วยนี่ทำเช่นไหนเราจึงจะได้ตัวชีซีมาไว้อย่าให้เล่าปีกำเริบได้
นี่โจโฉคือแผนการของโจโฉนี่ต้องเรียกว่าล้ำลึกทีเดียวอย่างน้อยได้ตัวชีซีมาเป็นของตนด้วยเนี่ยไม่ได้คิดจะทำลายชีซีนะเพราะรู้ชีซีปัญญาเหนือกว่าเทียหยกถึง10 เท่าอย่างเนี้ยตามที่เขาพูดนะครับดีกว่าข้าพเจ้ามากนักนี่อย่างเนี้ยถ้าได้ตัวชีซีมาแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าตัดกำลังเล่าปีด้วยเทียหยกก็รับการว่าจะไปเชิญมารดาชีซีมาอยู่ด้วยเพราะเทียหยกรู้เรื่องราวของชีซีหมดทุกอย่างนี่เอาโจโฉก็ให้จัดการตามแผนการอันนั้นแหละคือให้คนไปรับมารดาของชีซีมาเลี้ยงดูไว้เป็นปกติเมื่อโจโฉได้ตัวหญิงผู้เป็นมารดาของชีซีมาเลี้ยงดูไว้แล้วโจโฉก็เข้าไปปลอบโยนเจรจาว่าบัดนี้เราแจ้งว่าบุตรของท่านคนหนึ่งดีมีสติปัญญาไปอยู่ด้วยเหล้าปีอันเป็นกบฏต่อแผ่นดินหาควรไม่ประดุจหนึ่งเอาแก้วไปทิ้งไว้ที่ตมมีแต่จะอับเฉาไปทุกวันนี้เราคิดเสียดายมิรู้แล้วอันหนึ่งก็มีใจเอ็นดูแก่ท่านนักจึงให้ไปรับมาหวังให้ท่านมีหนังสือไปถึงชีซีบุตรท่านให้มาอยู่ทำราชการด้วยเราในเมืองหลวงเราจะช่วยเพชรทูลพระเจ้าเฮียนเต้แต่งตั้งให้เป็นขุนนางสืบไปนี่โจโฉเจรจาดังนี้ถ้าว่าทางด้านโจโฉเนี่ยก็ถูกต้องโจโฉอยู่กับพระเจ้าเฮียนเต้ก็ในฐานะเป็นขุนนางราชการของเมืองหลวงในเมื่อเหล่าปีตั้งตัวแข็งเมืองอย่างนี้เหล่าปีก็ต้องถูกหาว่าเป็นกบฏนะนี่เอาโจโฉเจรจาดังนี้แล้วก็เอาศิราที่ฝนหมึกและกระดาษพร้อมทั้งผูกกันมาส่งให้นางเขียนหนังสือนางผู้เป็นมารดาของชีซีก็แกล้งถามโจโฉว่าที่ชื่อว่าเล่าปีนั้นนะเป็นบุตรผู้ใดท่านยังรู้จักหรือไม่มารดาชีซีหญิงผู้นี้สมแล้วทีเดียวที่เป็นมารดาของผู้มีปัญญานางแกล้งถามโจโฉเช่นนี้โจโฉก็ตอบว่าเล่าปีเป็นชาวเมืองตุ่นกวนเป็นคนอนาถาหาตระกูลมิได้โกหกเจรจาล่อลวงให้คนทั้งปวงเชื่อว่าเป็นเชื้อสายพระเจ้าเฮียนเต้แกล้งทำอาการให้เห็นว่าอารีอารอบปรากฏแต่ภายนอกแต่น้ำใจไม่ได้ซื่อตรงต่อผู้ใดโจโฉตำหนิเล่าปีมาเช่นนี้มารดาชีสีได้ฟังนั้นก็โกรธตระหวาดโจโฉขึ้นว่ามึงเป็นคนชั่วหาความละอายมิได้แกล้งใส่โทษเล่าปีว่าเป็นคนมิดีอันเล่าปีนี้กูรู้มาแต่เดิมว่าเป็นเชื้อสายพระเจ้าเฮียนเต้แล้วมีน้ำใจสัตย์ซื่อต่อแผ่นดินโอบอ้อมอารีแก่นาประชาราษฎรแต่เด็กอมมือก็รู้ว่าเล่าปีเป็นคนดีบัดนี้ลูกกูไปอยู่ได้เล่าปีก็เป็นที่สำนักอันใหญ่หลวงอยู่แล้วและตัวมึงซึ่งว่ามีความซื่อสัตย์จะช่วยทนุบำรุงแผ่นดินพระเจ้าเฮียนเต้นั้นก็เห็นอยู่ว่ามึงน่ะเป็นศัตรูแผ่นดินซึ่งใช่ลูกกูประราชจากเล่าปีต้องมาอยู่ทำราชการด้วยตัวมึงนั้นก็เหมือนหนึ่งออกจากที่สว่างเข้ามาสู่ที่มืดหาควรไม่นางผู้เป็นมารดาของชีซีหญิงผู้นี้ว่าแล้วก็ฉวยเอาที่ฝนหมึกนั่นแหละขว้างโจโฉเห็นนางผู้นี้กระทำหยาบช้าก็โกรธนักจึงสั่งให้ทหารเอาตัวไปประหารชีวิตนี่ท่านโจเม้งเต้ท่านทำได้เทียหยกเห็นทหารเอาตัวมารดาของชีซีจะไปฆ่าดังนั้นน่ะก็เข้าไปห้ามไว้แล้วก็พูดกับโจโฉว่าซึ่งมารดาชีซีหยาบช้าแก่ท่านทางนี้
เพราะนางน่ะปรารถนาความตายนางใคร่จะตายเสียเพื่อให้ปรากฏชื่อไว้ว่าเป็นหญิงสามารถได้ว่ากล่าวหยาบช้าต่อมหาอุปราชโดยมิยำเกรงนางปรารถนาเช่นนี้ถ้าท่านฆ่านางเสียดังเนี้ยก็จะสมปรารถนาแห่งนางคือจะมีความกระหายนินทาแก่ท่านเป็นอันมากว่าข้าหญิงคนหนึ่งชนิดต้องการอันใดนี่เทียยกชี้แจงอย่างนี้ทีเดียวแล้วก็พูดต่อไปว่าถึงแม้ว่ามารดาของชีซีตายไปแล้วเนี่ยถ้านางผู้นี้ตายแล้วถ้าความนี้รู้ไปถึงชีซีผู้เป็นลูกชีซีก็จะมีความโกรธแค้นในท่านมากขึ้นมีแต่จะช่วยเหล่าปีคิดอ่านกระทำการกวดขันเป็นที่ยิ่งนักเพื่อหวังจะแก้แค้นถ้าท่านฆ่าหญิงผู้นี้ผลเสียน่ะจะเกิดถึงเพียงนี้ขออย่าได้ฆ่าเลยเอามาเลี้ยงดูไว้ก่อนเถอะถึงชีซีจะทำการกับเล่าปีไปเบื้องหน้าชีซีก็ต้องเป็นห่วงอยู่ด้วยเรื่องของมารดาที่อยู่กับท่านเห็นว่าชีซีคงจะไม่คิดทำการให้เต็มมือได้ไว้ภายหลังข้าพเจ้าจะคิดอ่านทำอุบายเอาตัวชีซีมาอยู่ด้วยท่านให้จงได้เชียวโจโฉได้ฟังเทียยกชี้แจงเช่นนี้เราจะเห็นได้ว่าโจโฉมิใช่เป็นผู้เอาแต่โทสะประการเดียวยังรู้จักฟังเหตุฟังผลพิจารณาแล้วผลเสียเนี่ยมากกว่ายิ่งนักนอกจากเสียทางตนแล้วดีจะไปเกิดกับเล่าปีหญิงผู้นี้ก็จะปรากฏรือชาชื่อเสียงปรากฏต่อไปอีกโจโฉก็จึงสั่งงดมิให้ฆ่ามารดาของชีซีแล้วก็ให้จัดแจงที่อยู่ให้โดยสมควรให้เลี้ยงดูไว้ให้เป็นปกติอยู่มาวันหนึ่งเทียยกเนี่ยก็ไปเยี่ยมเยียนมารดาชีซีไปเยี่ยมเยียนหญิงผู้นี้แล้วก็บอกว่าบุตรของท่านกับข้าพเจ้าเนี่ยเป็นมิตรรักใคร่กันมาแต่ก่อนท่านเป็นมารดาของชีซีก็เหมือนเป็นมารดาของข้าพเจ้ามารดาชีซีได้ฟังดังนั้นก็สำคัญว่าจริงก็มีความยินดีโดยนางนะรักลูกของนางนี่เป็นเพื่อนของลูกนางก็มีความยินดีไปด้วยตั้งแต่วันนั้นมาเทียยกก็ไปมาหาสู่เอาข้าวของต่างๆนานามาให้เนืองๆแล้วก็เขียนหนังสือไปคำนับทุกครั้งบางครั้งไม่ได้ไปเองก็ให้คนใช้เอาของไปให้เขียนหนังสือกำกับไปด้วยบอกกล่าวไปนี่คืออุบายของเทียยกข้างมารดาของชีซีนะเมื่อมีผู้เอาของมาให้เป็นของเทียยกมีหนังสือบอกกล่าวมาเช่นนี้นางก็เขียนหนังสือรับคำนับโต้ตอบขอบคุณตามประเพณีทุกครั้งไปครั้นเทียยกได้หนังสือดังนั้นเนี่ยได้ลายมือของมารดาชีซีมาแล้วล่ะก็หัดเขียนให้ชำนาญเหมือนลายมือของหญิงผู้นี้เมื่อฝึกจนชำนาญดีแล้วเนี่ยเรียกว่าปลอมลายมือได้ถนัดชัดเจนดีแล้วเนี่ยก็เขียนหนังสือขึ้นฉบับหนึ่งเป็นใจความว่าเราผู้เป็นมารดาบอกมาถึงชีซีผู้บุตรให้รู้ด้วยชีของผู้น้องเจ้าชีของผู้น้องเจ้านั้นถึงแก่ความตายแล้วตัวแม่เป็นคนชราหาผู้ใดจะเลี้ยงรักษาพยาบาลมิได้โจโฉจับเอาแม่มาทำโทษแล้วใช้เอาไปฆ่าเสียเพราะเหตุว่าเจ้ามาอยู่ด้วยเล่าปี
คิดจะทำร้ายโจโฉหากเทียหยกเมตตาแม่เห็นว่าเป็นคนชราเทียหยกได้ช่วยว่ากล่าวให้งดไว้จึงยังมิตายแม้ว่าเจ้ามีความกตัญญูเอ็นดูแม่จงมาหาโจโฉชีวิตแม่ก็จะไม่มีอันตรายแม้เจ้าไม่อาลัยถึงแม่มิได้มาตามหนังสือนี้เมื่อใดแม่ก็จะตายเพราะอาญาโจโฉเป็นมั่นคงนี่หนังสือที่เทียหยกเขียนเองแต่งเองไปเป็นใจความนี่ละแล้วก็ใช้คนสนิทถือไปถึงชีซีณเมืองซินเอียให้บอกว่ามารดาจ้างให้ถือหนังสือนี้มาถึงชีซีคนใช้สนิทของเทียหยกก็ถือหนังสือนั้นไปยังเมืองซินเอียทีเดียวเมื่อไปถึงก็บอกว่าคือเข้าไปหาชีซีละแล้วก็บอกแกชีซีว่ามารดาของท่านน่ะจ้างข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าถือหนังสือนี้มาถึงท่านนี่ต้องว่ากันไปตามรูปตามการนี่ละชีซีก็รับเอาหนังสือของเทียหยกมาคลี่อ่านดูพิเคราะห์ดูแล้วนี่เป็นลายมือของมารดาจำได้ถนัดดังนั้นก็ร้องไห้ก็พาเอาหนังสือเนี่ยไปหาเล่าปีแล้วก็บอกว่าทุกวันนี้ข้าพเจ้าก็ตั้งใจภักดีจะทำราชการอยู่ด้วยท่านก็นานแล้วข้าพเจ้าก็ยังไม่ได้เล่าเนื้อความแต่หนหลังแก่ท่านแล้วชีซีก็เล่าเรื่องราวอันเป็นเนื้อความแต่หนหลังของตนให้เราปีฟังทุกประการแหละตนเป็นอย่างไรประการใดเคยทำอะไรมาต้องปลอมชื่อแปลงนามมาเป็นตันหกอย่างไรมีมารดาไงมีน้องอย่างไรเอาก็เล่าให้ฟังหมดแล้วก็พูดว่าข้าพเจ้าได้มาทำราชการอยู่ด้วยท่านท่านก็มีความกรุณาแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็คิดว่าจะสนองคุณท่านได้ถึงขนาดบัดนี้มีกรรมมาถึงโจโฉรู้ว่าข้าพเจ้ามาอยู่ด้วยท่านก็โกรธจับเอามารดาข้าพเจ้าไปทำโทษแล้วจะให้ฆ่าเสียมารดาข้าพเจ้าได้จ้างคนถือหนังสือมาถึงข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าไปหาโจโฉถ้าข้าพเจ้ามิไปณบัดนี้หน้าที่โจโฉจะฆ่ามารดาข้าพเจ้าเสียเป็นแน่โทษก็จะมีแก่ตัวข้าพเจ้าไปภายหน้าเป็นอันมากมารดาเลี้ยงดูมาก็ยังมิได้แทนคุณมีหนำซ้ำจะเป็นโทษให้มารดาถึงแก่ความตายดังนี้อีกเรามิควรเลยขอท่านได้กรุณาข้าพเจ้าให้ข้าพเจ้าได้ไปหาโจโฉเถิดเหมือนได้แทนคุณมารดาอย่าให้ตายเสียเลยเมื่อข้าพเจ้าไปแล้วจะคิดแก้ไขกลับมาสนองคุณท่านให้จงได้ชีซีหรือตันหกกล่าวเช่นนี้นี่ด้วยความกตัญญูต่อมารดาเป็นที่ยิ่งด้วยความรักระลึกถึงความเสียใจเป็นอันมากก็ชีซีไม่อาจจะคิดลึกซึ้งแต่ประการใดไปได้เลยด้วยความห่วงใยมารดาประการเดียวนี่แหละก็ด้วยความเป็นห่วงมารดาเป็นที่สุดชนิดจึงคิดว่าจะต้องเอาตัวเองเนี่ยกลับไปอยู่กับโจโฉเพื่อให้มารดารอดตายแล้วจะหาทางแก้ไขจะกลับมาอยู่กับเล่าปีต่อไปเล่าปีได้ฟังตันหกคือชีซีว่าดังนั้นก็สงสารชีซีร้องไห้รักชีซีแล้วก็จึงว่าอันธรรมดาแม่ลูกกันนี้ก็เหมือนชีวิตเดียวกันเมื่อมีเหตุเช่นนี้ก็เป็นประเพณีที่บุตรจะพึงสงเคราะห์แก่มารดาใครห่อนจักอาจทิ้งมารดาเสียได้ซึ่งท่านจะไปหาโจโฉก็ตามเถิด
เมื่อมารดาท่านพ้นภัยแล้วจึงค่อยคิดอ่านกลับมาช่วยสั่งสอนเราสืบไปแต่ทว่าบัดนี้ตัวท่านกับเราจะจากกันไปแล้วจงยับยั้งอยู่สักราตรีหนึ่งก่อนเถอะเวลาพรุ่งนี้เราจะแต่งโต๊ะเลี้ยงท่านให้สบายใจแล้วจึงค่อยไปเล่าปีนี้ด้วยความซื่อของเล่าปีเป็นอันว่าดีที่สุดประการหนึ่งเนี่ยเล่าปีรักชีสีมากก็เพียงแต่ขอให้ได้แต่งโต๊ะเลี้ยงให้สบายใจแล้วค่อยไปเถอะอยู่สักคืนนึงชีซีก็รับคำแล้วก็ลากลับมายังที่อยู่เมื่อชีซีออกไปแล้วซุนเขียนก็ได้เข้ามาว่าแกเล่าปีว่าอันชีซีคนนี้มีสติปัญญามากนักก็ได้เห็นอยู่และก็ได้รู้แล้วชีซีเนี่ยได้มาอยู่ด้วยเราในเมืองซินเอียเนี่ยชีซีก็รู้จักที่ตื่นที่ลึกที่หนักที่เบาของเราหมดทุกประการแม้ท่านใช้ไปอยู่ด้วยโจโฉนบัดนี้โจโฉก็จะมีความยินดีเลี้ยงดูทนุบำรุงให้ถึงขนาดอันตื้นลึกหนักเบาสิ่งใดนั้นที่ชีซีรู้ก็จะต้องแจ้งแก่โจโฉสิ้นนานไปภายหน้าก็จะมีภัยมาถึงเราเป็นมั่นคงขอให้ท่านเอาตัวชีซีไว้อย่าปล่อยให้ไปเลยฝ่ายโจโฉเห็นว่าชีซีไม่ไปแล้วเนี่ยโจโฉก็จะฆ่ามารดาของชีซีเสียชีซีก็จะมีใจพยาบาทโจโฉชีซีก็จะช่วยทำการด้วยท่านกำจัดโจโฉโดยสุจริตนี่ซุนเขียนคิดคล้ายคลึงกับที่เทียหยกคิดเหมือนกันเล่าปีได้ฟังซุนเขียนว่าจีก็ตอบว่าที่ท่านว่ามาทางนี้เราไม่เห็นด้วยอันแท้พรากแม่กับลูกไว้มิให้ไปมาหากันได้จนกระทั่งให้แม่เขาจำต้องตายเพราะลูกนั้นน่ะมันเป็นบาปกรรมไปภายหน้านี่เล่าปีผู้รู้จักบาปรู้จักกรรมไม่ยอมที่จะกระทำการพรากแม่พรากลูกนี่เป็นคุณธรรมอันยิ่งในใจของเล่าปีแม้แต่ตอนที่ชีซีหรือตันฮกแรกที่มาอยู่กับเล่าปีแนะนำเล่าปีให้เอาเจ้าม้าเต็กเหลาให้ผู้อื่นขี่ให้ผู้อื่นได้รับภัยถึงตายเสียแล้วมานั้นใช่คุณแก่เล่าปีก็ไม่กระทำและณบัดนี้ซุนเขียนแนะนำให้กักตัวชีซีไว้เพื่อให้มารดาชีซีต้องตายไปแล้วชีซีจะได้อยู่ด้วยเล่าปีต่อไปด้วยดีอย่างนี้เล่าปีก็บอกว่าทำไม่ได้นี่เป็นบาปกรรมไปภายหน้าหนักนักอันหนึ่งเราก็ได้ลั่นวาจาอนุญาตแก่ชีซีแล้วถึงแม้แต่ว่าตัวเราจะตายก็จะขอรักษาความสัตย์นี้ไว้เราไม่ปรารถนาถ้อยคำของท่านอันนี้เป็นสัตย์เป็นธรรมนี่เล่าปีตำหนิซุนฮกดังตำหนิซุนเขียนอย่างนี้เลยเหมือนที่ตำหนิตันฮกตอนแรกที่มาอยู่ด้วยสั่งสอนไม่เป็นสัตย์เป็นธรรมนี่ไม่เอาทหารทั้งปวงได้ฟังเล่าปีว่าเช่นนั้นต่างก็เห็นน้ำใจประเสริฐลึกซึ้งของเล่าปีก็ชื่นชมยินดีสรรเสริญทั่วกันว่าเล่าปีเป็นผู้มีความสัตย์ซื่อมั่นคงนักอีกก็ให้ไปเชิญชีซีมากินโต๊ะขณะเมื่อชีซีหยิบจอกสุราขึ้นจะดื่มนั้นก็ได้ว่าแกเล่าปีว่าข้าพเจ้ารู้ว่าโจโฉจับมารดาไปทำโทษจำจองไว้ชะนี้หัวใจข้าพเจ้าร้อนดุจเพลิงสุมอยู่ในอกถึงแม้ว่าท่านจะเอาของอันมีโอชารสมาให้กินก็มิอาจกลืนลงคอเลยเล่าปีก็ตอบว่า
อันท่านเป็นทุกข์ถึงมารดาก็เป็นประเพณีอยู่แล้วแต่ทุกข์ของเราซึ่งท่านจะจากไปณบัดนี้ก็ร้อนอยู่ในอกเหมือนกันถึงจะเอาตับโหงตับมังกรอันมีรสดุจหนึ่งว่าเป็นทิพย์นั้นมากินก็หารู้จักว่าเป็นรสอันใดไม่เหล่าปีกับชีซีพูดกันอย่างนี้และต่างคนต่างก็ร้องไห้รักกันครั้นกินโต๊ะแล้วชีซีก็ลาเหล่าปีก็ให้ผูกม้าจัดแจงสำเร็จแล้วก็ขึ้นขี่ม้าเดินเคียงกันไปกับชีซีออกไปถึงประตูเมืองชีซีก็ลงจากหลังม้าขมับเหล่าปีแล้วก็พูดว่าท่านออกมาส่งข้าพเจ้าถึงที่นี่ก็เป็นคุณหนักหนาอยู่เชิญท่านกลับไปยังที่อยู่ให้เป็นสุขเถิดเหล่าปีก็ลงจากหลังม้ารับคำนับชีซียุดมือไว้ด้วยความอะไรอาวรณ์แล้วก็พูดว่าตัวข้าพเจ้านี้เป็นคนวาสนาน้อยจึงมิได้ท่านไว้อยู่ช่วยสั่งสอนสืบไปเหล่าปีว่าอย่างนี้ชีซีก็ร้องไห้แล้วก็ตอบว่าข้าพเจ้านี้เป็นคนมีกรรมตามมาทันแล้วทำให้พลัดพรากกันที่กลางคันเหตุด้วยมารดาเป็นข้อใหญ่ถึงมาทว่าโจโฉจะได้ตัวข้าพเจ้าไปไว้ก็ดีข้าพเจ้าจะขอสาบานไว้ต่อท่านว่าซึ่งจะทำการไปเบื้องหน้าข้าพเจ้าจะไม่คิดกลอุบายสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้โจโฉทำร้ายแก่ท่านเลยนี่ด้วยผลการกระทำของเหล่าปีด้วยความบริสุทธิ์ใจเช่นนี้มันคาดคั้นหัวใจชีซีให้ลั่นวาจานี้ออกมานี่เป็นเหตุหนึ่งประการหนึ่งดังกล่าวแล้วว่าชีซีไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้วิชาความรู้ของตนให้เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ตนและแก่แผ่นดินอีกเลยชีซีลั่นวาจามาเช่นนี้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 เลย